แย่มาเร็ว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 มีคนมาแล้วมีคนมายังสวัสดีครับสวัสดีค่ะกาโต้ดูดิโอ้ยมีคนมาดูยังมีคนมายังโอ้ยสวัสดีเลยไม่มีใครมาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับท้องป่องโอ้พี่อ้วนพี่อ้วนมีคนมาดูแล้วรายงานตัวยังไปแล้ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนมาแล้วลูกสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อกาโต้ครับเห็นไหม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 เรียกเรียกเขาเรียกคนเริ่มมาเนอะสวัสดีอันนี้มานี่โอ้กินนมไหมกินนมเปล่าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันนี้พาลูกสาวลูกชายดีกว่าโตแล้วจากตัวเล็กๆนิดนึงอะโตแล้วไปไหนลูกอันนี้งงอย่างนี้เราเนาะเชอร้องอย่างเดียวเลยมองกล้องก่อนแล้วมองกล้องก่อนมองกล้องเดี๋ยวนี้ หิวนมหิวนมมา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 สปอนนมนางวันนี้เอานางมาเอานางมานี่นะอันนี้กินนมเด็กวันนี้แม่เข้ามาจะกินไหมเนี่ย กินนมก่อนอย่าจิกสิหนูอย่าจิกไม่กินกินนมสิเอาตาละกินนมนะโอ้ยโอ้ตาละนี่โอ้โหเดี๋ยวน้ำมาชุบหน่อยโอ้กินนมกินนมชื่อกาโต้ฮะเอาน้ำมาซับอีกโอ้จับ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 โอ้วันเล่จะมาแล้วใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยดูเนาะวันนี้ตอนนี้กำลังมาอยู่กับนางอยู่อ่ะกินดีๆลูกชื่อกาโต้ครับเนาะผมชื่อกาโต้ครับบอกอย่างนี้ผมชื่อกาโต้ครับผมชื่อกาโต้ครับนี่กินนะอายุได้กี่กี่นานแล้ววะเดือนนึงได้ไหมจะเดือนนึงแหละหมดละแป๊บนึงยังไปไหนเนาะตัวใหญ่ขึ้นมากตัวใหญ่เร็วมากโอ้มาสิเอาอีกไหมพอแล้วพอแล้วเหรอก่อนว่าเช้าก็ได้กินแล้วมาเล่นมาเล่นกันนางไม่เล่นนางยังเด็กอยู่เลยนี่แม่นาสวัสดีค่ะแม่นาอ๋อแม่นาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหนูไม่จิกลูกหนูไม่จิกหนูไม่จิกนะอ๋อเอานมอีกไหมป้อนให้เขาอีกไหมพอแล้วใช่ไหมกินเก่งมากนะจริงจริงนางกำลังนั่นหยุดไปไปเล่นไปโอ้ยผมสวยมากหนูน่ารักเลยเออทำไมทำหน้าเศร้าตลอดเวลาหนูต้องไม่หน้าหักนะนัสตี้เดี๋ยวตบหน้าหันเลยบอกว่ากาเตอร์บอกว่าลำใหญ่แรงมากนางหน้าแบนนะนางให้ความร่วมมือดีมากเลยอะนะตีจริงๆไปเดินเล่นเดินเล่นแบบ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 ไปวอลเลย์บอลมาแล้วใช่อุ้ยอ้อมเธอเดี๋ยวเปิดวอลเลย์บอลดูก่อนพี่เปิดวอลเลย์บอลดีกว่าทำไมบิก้าตื่นไวจังบิก้าไปตื่นไวจังเลยได้ข่าวว่าไปนี่ไปท่องไปเที่ยวมาอันนี้ต้องขอบคุณหม่อมแม่นะคะที่ซื้อมาฝากหลานจริงๆดูดีดูนางพุงกลางมากผมตัวยืดแล้วค่ะนางพุงป่องมากกินเก่งมากตะกะเหมือนใครเนี่ยกินเก่งเหมือนนัสตี้เลยอ่ะเหมือนนูน่าเงี้ยงงเงี้ยงงเงี้ยสวัสดีก่อนรายงานตัวก่อนไปทำหน้าเศร้าซ้อยอะไรเหมือนเฟอร์บี้เลยใช่วอลเลย์บอลช่อง7ใช่ไหมคะบ่าย2นี้นะคะกับวอลเปเปอร์ใหม่ค่ะน้องน้องเมก
นะเดินนะเดินเดินตบตบน้องไม่สนใจอ๋อไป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 เล่นกับพี่เมียวไปไปไปพอละอยากดูน้องอยากดูน้องอยากดูน้องอ่ะพี่หนิงพี่หนิงสวัสดีค่ะพี่หนิงอยากได้หน้าผากเหมือนพี่หนิงอยากได้หน้าผากเหมือนพี่หนิงอยากชิดหน้าผากเหมือนพี่น้องน้องหรอกเนาะพี่อ้วนมาเล่นไปพอแล้วหมอกมาดีกว่าแมวพันเอ็กโซติกช็อตแฮร์ค่ะชื่อน้องกาโต้อยู่แล้วอายุได้เดือนหนึ่งนะมาดูวอลเลย์บอลดีกว่าพี่เปิดวอลเลย์บอลดิ กาโต้อะ หนิงกินไม่ได้ลูกอันนี้ไม่ใช่เม็ดสีม่วงอันนี้เม็ดสีเทาเธอจะกินแมวกินไม่ได้นี่เม็ดสีม่วงไอ้นี่เป็นสีเทาลูกแม่นาช่องเจ็ดช่องเจ็ดเรามาเชียร์ไปพร้อมๆกันแง่หนูแบ๊วจักเลยแง่ถ้าไปเลียปากหิวอีกป่ะเนี่ยจะได้ป้อนเราอีกป่ะอะไรอีกป่ะอะไรอีกป่ะเอาอีกไหมนางแบวมากช่องเจ็ดนี่นี่วอลเลย์บอลมาแล้ววอลเลย์บอลมาแล้ววันนี้น่าจะสูสีกันนะจริงๆไม่สูสีหรอกก็ฟอร์มสหรัฐก็เป็นต่อนะแต่เราก็ต้องสู้มากระโต้มาเชียร์นี่ด้วยกระโต้มาเชียร์มาเชียร์มาเชียร์เมืองไทยมาเชียร์เมืองไทยโตแล้วมาบอกโตแล้วไม่สนใจสนใจแม่สิลูกสนใจแม่ใช่จีได้ไหมแต่ตอนนี้คือจีนมืออันดับ2ของโลกนะคะอเมริกาอันดับ1มือ1ของโลกแต่ถ้าเทียบฟอร์มกันพูดเลยว่าตอนเนี้ยฟอร์มจีนนี่คือต้องแบบต้องให้จริงๆนะแต่วันนี้เราเจออเมริกาแล้วก็น่าจะสู้ ขาดใจแล้วไม่น่าจะห่างเท่าเมื่อวานต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานที่เราแต้มห่างกับจีนมากเพราะว่า1เราเป็นบอลแพ้ทางกันเข้าใจคําว่าบอลแพ้ทางปะบอลแพ้ทางมันก็คือบอลที่แบบจริงๆฝีมือก็ไม่ได้ห่างแบบชั้นอะไรกันมากแต่แค่แบบเหมือนกับว่าเราแพ้ทางเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็รู้เขาจับทางเราได้อะไรประมาณเนี้ยแต่วันนี้เล่นกับอเมริกาน่าจะเป็นแบบก็คือทวีปอเมริกากับทวีปเอเชียน่าจะแบบว่าเอาล่ะตายละน่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเล่นได้ง่ายกว่าเมื่อวานมาดูกันว่าวันนี้ไทยจะเป็นยังไงก็เชียร์กันด้วยนะคะแต่ตอนนี้กาโต้หลับแล้วหอยหลอดของแม่อ่ะโผล่หน้ามาโผล่หน้ามาหลับปุ้ยกาโต้เจอกันได้แหละเสียวได้บอลแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายคาร์เตอร์บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับหลับปุ๋ยไม่สนใจเลยสนใจหน่อยแล้วสนใจหน่อยแล้วน้องหลับแล้วมาทีไรหลับตลอดเลยใช่นางง่วงต้องให้นางจะไปแล้วนะลาโต้ขอจะไปกันแล้วนะขอจะไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
พี่เมลน้องหลับแล้วอิ่มแล้วก็หลับแมวอ้วนเลยบ๊ายบาย